สวัสดีครับวันนี้ Eternity จะพามาดูงานติดตั้งเครื่องฉีด Preform 48 Cavity 26.5 กรัมครับงานฉีดชุดนี้ลูกค้ากั้นห้องติดแอร์รักษาความสะอาดได้อย่างดีเยี่ยมเครื่องฉีดที่เราใช้นั้นเป็นเครื่องฉีด PET 320 ตันมีแถมสายพานลำเลียงให้เรียบร้อยอุปกรณ์รอบข้างมีจัดเต็มกันทั้งหมดตั้งแต่เครื่องอบเม็ดชิลเลอร์และเครื่องควบคุมความชื้นแม่พิมพ์ต่อมาเราจะพามาดูการทำงานของเครื่องฉีดกับแม่พิมพ์ Preformแม่พิมพ์ Preform ชุดนี้เป็นชุด 48 Cavity 26.5 กรัม ปาก 29-25 หรือเรียกว่าปาก 30 เตียนะครับ ในส่วนถัดไปผมจะพามาดูไซเคิลไทม์ในงานฉีดนี้ อยู่ราวๆ 25 บวกไม่ถึง 26 เซกส่วนเรื่องคุณภาพ Preform ที่ได้หลังงานฉีดนะครับ เป็นยังไงมาดูกันลุงคุณภาพเยี่ยมสวยงามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ